วัสดีท่านผู้ชมทุกเดี๋ยวเทคสองสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยวันนี้เราจะมาแคสเกมเครื่องบินมันมีอยู่2 ลำมันมีอยู่2 แบบคือเครื่องบินธรรมดากับเครื่องบินจรวดวันนี้เราจะมาแคสเกมเครื่องบินจรวดเริ่มกันตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนมันมีเสียงรบกวนนะครับอยู่ในห้องนี่คือเครื่องบินจรวดว่าลงจอดแค่เกมได้แล้วเอาลง YouTube เลยไอ้ทำให้เพื่อนอันหนึ่งดินะครับคือเครื่องบินจรวดกำลังออกเดินทางแล้วนะครับก็เป็นเครื่องบินจรวดที่เร็วมากเลยนะครับครับเริ่มออกเดินทางครับไปตามลูกศรที่ชี้เลยนะครับโอ้โหไม่ดูมันเป็นเลงอย่างนั้นว่ะเราก็ไปลงที่สนามบินสุวรรณภูมิกันนะครับเรามาจากสนามบินดอนเมืองไปสุวรรณภูมิกันนะครับผมใหญ่ไหมครับนะครับเครื่องบินก็กำลังออกเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับวิ่งด้วยความเร็วสุดเลยนะครับโอ้โหเก็บไม่รู้ปังไหมครับคุณต้องตายแน่เลยครับไม่ได้ตายครับไม่ต้องไปฟังเพื่อนผมอะมันทุเรศนี่ครับคุณน่ะรู้ตัวไหมว่าครับจะไปถึงนี่ครับก็จะไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับคุณจะตายในเวลาไหนก็ไม่รู้แหละครับสนามบินสุวรรณภูมิก็ไม่รู้เลยครับเราจะไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วครับก็ถึงแล้วชนภูเขาเลยนะครับก็ถึงแล้วชนภูเขาเลยนะครับไม่รู้อะไรอ่ะนะครับนี่ครับมันจะคลิปเกมอะไรวะถึงยังเนี่ยใช่ไหมเนี่ยถึงรันเวย์แล้วครับครับรันเวย์ครับชนเลยครับชนภูเขาโอ้โหขับแบบนั้นเดี๋ยวอันตรายนะครับบอมเมนรันเวย์แล้วครับรันเวย์แล้วไหนที่ลงอะครับรันเวย์ภูเขาก็ไม่มีเลยครับถึงแล้วสนามบินสุวรรณภูมิครับเป็นสนามบินใหญ่ไหนเนี่ยการเช็คสนามบินสุวรรณภูมิครับมันไม่เหมือนเลยนะผมว่านะเดี๋ยวไม่พูดต่อเลี้ยวยังไงวะเลี้ยวคนไหนพวกหน้าขอให้ตายไปเลยเดี๋ยวคนพัดเราเล่นครับถึงสนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไม่ทอดสิช่างเลยนี่ครับถึงแล้วครับแต่ไม่รู้คุณจะตายไหนไอ้บ้าพอพวกนี้พูดแล้วผมตายสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ